ที่หอศิลป์แล้วนะคะ วันนี้มีแข่งเปียโน4 คน เดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้9 โมงครึ่งแข่งเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปหาชากาแฟกินกัน มีมอลลิทีนะ เปิด9 ครึ่ง เป็นออสเ n นทัสมิลทีนะ แก้วเป็นกลิตเตอร์ด้วย เดินเล่นจนตอนนี้11 โมง 20แล้วนะคะ เดี๋ยวกลับไป11 โมง 40มีประกาศรางวัลนะ เอามาลงอย่างว่าได้มาคือชิ้นสักไม่ให้ไม่เอาเอาไปได้ ที่นี่เลือกน้ำได้4 อย่างเลยนะนี่ซุปใส ซุปดำ ซุปกระดูกหมูแล้วก็ต้มยำ อันนี้เป็นเนื้อสะโพก แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อหน้าท้อง โมจิถั่วแดงนี่ไอติมชาเขียวมะม่วงกับคาราเมล I'm just gonna give one of everything. One spoon of everything. Done. Stick it on the hat. ตอนนี้4 โมงนิดๆนะ กลับมาที่หอศิลป์อีกแล้ว เลิกแล้วทุกคน2 ทุ่มกว่าหิวมาก เดี๋ยว วันนี้ได้เหรียญเงิน4 คนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาแข่งร้องเพลงอีกวันหนึ่งนะ